ราวปูนาดองเพิ่มขนมจีนเส้นสดนะคะแล้วก็เพิ่มปูนาดอง2 ตัวใช่ไหมจ๊ะนัวๆเลยค่ะ อีก3 เมตร นี่ไข่ฉ่ำๆมากน้องหวานใจสดค่ะ โอ้ได้เหมือนแค่นาโด โอ้โหแล้วก็เพิ่มปูนานึ่ง2 ตัวนี่ตอนนั้นจับแตกแล้วงวดตักเลยค่ะขนมจีบเส้นโซดนี่นะคะโต๊ะโต๊ะอีกนี่แล้วโต๊ะอีกโอ้โห เดี๋ยวจะมาพวกกินเลย